ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ไฟจะออกไหม40โวลต์ถ้าออกนั่นหมายความว่า UPS เครื่องนี้เอาไปใช้งานได้โดยไม่มีแบตก็ได้ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ก็ได้ไฟแบตเตอรี่มีไหมต่อไฟบ้านเข้ามาครับ3 2 1ครับผมก็มาต่อกันนะครับตัวนี้ผมก็ได้แกะตัวนี้เราเรียกว่าแผงชาร์จนะครับแผงชาร์จแบตเนี่ยก็มีน้ำหนักเบานะครับถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบกับหม้อแปลงทั่วไปที่เป็นหม้อแปลง UPS ทั่วไปเนี่ยเราเรียกว่าหม้อแปลงที่สามารถทำการเหนี่ยวนำได้อัตโนมัติโดยใช้ไฟบ้านเนี่ยเข้าทางเส้นลายกับนิวตรอนเนี่ยนะครับมันก็จะออกเป็นไฟ AC นะครับทางฝั่งนี้อัตโนมัติเลยนะครับเราเรียกว่าหม้อแปลงแบบพื้นฐานนะครับหรือ Simple Transformer แต่ UPS เครื่องนี้นะครับแตกต่างออกไปนะครับเขาใช้ระบบเป็น Switching นะครับหรือ Power Supply ทั่วไปนะครับคาดว่าตัวนี้น่าจะเข้า220ออก40โวลต์นะครับประมาณนั้นคราวนี้ผมได้แกะออกมาแล้วนะครับโชคดีมากนะครับผมก็พยายามย้ำลายบัตรกรีนะครับทุกขาเลยนะทั้งบอร์ดเลยนะครับทั้งบอร์ดนะครับผมก็เลยได้มาเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าตอนต้นคลิปนะครับตอนที่เราทดสอบการชาร์จผมเล่าให้ฟังว่ามันจะมีทางฝั่งผมนะผมได้ยินเสียงแป๊บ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 คล้ายๆกับไฟสปาร์กนะครับตรงนี้ก็มีส่วนเป็นไปได้นะครับตรงนี้นะครับที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าแผ่นเลเยอร์มันลอกนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับมันจะลอกไปนะครับเราเรียกว่าหมุดนะครับหมุดตัวนี้จะทำการเชื่อมระหว่างหน้า1กับหน้า2เข้าด้วยกันนะครับเราเรียกว่าหมุดนะครับถ้าใครออกแบบแผ่น PCB เนี่ยก็จะรู้นะครับฟังก์ชันที่เป็นหมุดเนี่ยนะครับเมื่อเราแทงลงไปในบนเลเยอร์เนี่ยมันจะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเวลาผู้ผลิตเขาผลิตแผ่นเลเยอร์ให้เรานะครับเขาก็จะต่อหมุดนะครับเป็นการเหมือนยิงหมุดลงมาแล้วก็ทำการย้ำทั้งสองนะครับเข้าด้วยกันก็จะทำให้ PCB หน้านี้นะครับกับอีกหน้าหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามมันเชื่อมกันแต่ว่าตรงนี้มันลอกไปเครื่องนี้น่าจะเคยผ่านการตรวจซ่อมมาก่อนนะครับก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับที่ลอกไปเนี่ยตรงนี้นะครับคือพินไฟเข้าหม้อแปลงนะครับเป็นไฟ DC 320โวลต์เข้ามานะในสเต็ปแรกที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะได้320เข้ามา320วิ่งเข้ามาปั๊บผ่านหม้อแปลงขาเข้าตรงนี้ก็จะเป็นขดปุ๊บมาอยู่ที่ต่อนี้เราเรียกว่าหม้อแปลงขาออกส่วนขดตรงนี้กับตรงนี้นะเราเรียกว่าหม้อแปลงแยกขดนะครับเพื่อทำไฟต่ำหรือเป็นขดสเต็ปดาวนะครับเพื่อเติมไฟให้ IC นะครับเติมไฟชุดที่2ให้ IC นะครับหรือเรียกว่าชุดเติมไฟชุดที่2นะครับหรือชุดเติมไฟนะครับถ้าพูดเรียกสั้นๆเรียกว่าชุดเติมไฟ IC ตัวนี้ก็เป็น IC Flyback ปกตินะครับหลักการทำงานก็ลงไว้ให้หลายคลิปเลยนะครับหมุดตัวนี้นะครับเราจะต้องเช็คด้วยว่าหมุดเขาเนี่ยมันเชื่อมกับเพื่อนไหมนะครับถ้าเราวัดหมุดตรงนี้นะครับมันก็ร้องปี๊บปกติเดี๋ยวผมลองวัดดูนะตรงนี้นะครับเป็นขั้วหม้อแปลงนะครับขั้วหม้อแปลงเนี่ยเราวัดเนี่ยปรากฏว่ามันสามารถคอนแทคกันได้ถูกไหมแต่ว่าตัวนี้เป็นขาเข้าเขาจะได้มาจากตรงนี้นะครับเนี่ยสังเกตว่ามันไม่ติ๊กกันนะครับเห็นไหมไม่ติ๊กนะครับตรงนี้เป็นบริดไดโอดนะครับแบบบริดไดโอดแบบกลมๆแบบนี้ก็มีนะตระกูลปรินเตอร์จะใช้กันเยอะเลยขา4เนี่ยจะเป็นลายนะครับส่วนขา1ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนมาร์กบอกว่าตรงนี้นะแต่ว่าทุกท่านอย่าไปสตริกว่าจะต้องเป็นขา1ขา4นะอย่าเรียนรู้แบบนั้นนะครับหมายถึงว่าวงจรนี้นะครับเราจะต้องไล่วงจรนิดนึงนะครับขา1ขา4นะขา1ขา4นะครับเดี๋ยวมาดูว่าอันนี้ขา4นะขา4เข้ามานะครับเป็นลายเข้ามานะครับผ่านบิดไดโอดตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับบิดไดโอดตรงนี้มันคัดกรองประจุไปทางไหนบ้างนะครับเราก็เอามิเตอร์บวกนะครับจับที่ลายก่อนนะครับเราวัดหานะครับถ้าเห็นค่าตกค่อมอยู่ที่ตัวไหนนะครับแสดงว่าไปตรงนั้นคือขั้วบวกนะครับตรงนี้คือขั้วบวกไฟ DC
นะครับตรงนี้ก็คือลายเป็นกระแสสลับนะตรงนี้เป็น L เป็น L จริงๆนะครับตัวนี้ L นะ L filter นะครับเป็น L filter เกลี่ยสนามพลังก่อนจากนั้นก็จะได้ความสมูทมาประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมมาตรงนี้นะจากนั้นบิดไดโอดเรคติฟายมาที่ขั้วบวกนะครับมีค่าไดโอดตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับจำไว้ตรงนี้เป็นขั้วบวกตรงนี้เป็นไลน์ก็จะเหลือตรงนี้กับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มานิวตันนะฮะตัวนี้เป็นนิวตันนะตรงนี้นิวตันแสดงว่าตรงนี้นิวตันเนี่ยนิวตันก็จะวัดมาที่ขั้วลบได้วัดจากขั้วลบไปนิวตันเนี่ยจะขึ้นค่าไดโอดถูกต้องเพราะว่าเขาเรคติฟายฝั่งลบไงครับเรคติฟายฝั่งลบเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับอันนี้คือขั้วลบอันนี้คือขั้วบวกนะครับคราวนี้เราจะวัดเช็คขั้วบวกบ้างนะครับขั้วบวกไปไหนนะครับขั้วบวกมานี่นะครับบวกมานี่นะบวกมานี่นะครับอันเดียวกันนะครับแล้วบวกมานี่ด้วยไหมนะครับหม้อแปลงขาเข้าปรากฏว่าไม่มาครับเห็นไหมจริงๆมันจะต้องมานะครับจริงๆมันจะต้องมานะครับเนี่ยไม่มาหม้อแปลงขาออกก็วัดไม่ได้ที่เราตรวจสอบกันนะครับเมื่อตอนชาร์จต้นคลิปนะมันจะได้ยินเสียงแป๊บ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 เนี่ยตัวนี้แหละครับคือต้นเหตุนะครับทำให้มันสปาร์กนะครับแล้วก็เหนี่ยวนำไม่ได้นะครับไฟชาร์จแบตก็เลยไม่มีจึงทำให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าแจ้งเลยว่าไฟไม่ชาร์จแบตนี่เองนะครับมันเกิดจากไอชุดตรงนี้แหละนะครับเส้นทางไฟมันขาดนะครับเนี่ยเส้นทางไฟมาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มานะตรงนี้ไม่มานะครับแต่พอเรากดนะครับพอเราเริ่มกดนะพอเราเริ่มกดมาเห็นไหมครับพอเราเริ่มกดเนี่ยพอเราเริ่มกดนะผมกดแน่นนะครับกดแน่นเลยนะมาแต่พอวัดข้างบนไม่มานะครับวัดข้างบนไม่มานะครับวัดตรงข้างๆก็ไม่มาเนี่ยนี่ผมถูจนไม่รู้จะถูยังไงแล้วนะครับเนี่ยไม่มานะครับเรียบร้อยเลยนะครับเครื่องนี้เส้นทางไฟเพราะฉะนั้นนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับก็คือไม่ได้รับไฟนะครับเดี๋ยวผมป้อนไฟมาทดสอบนะครับตัวนี้เรารู้แล้วว่าเป็นไลน์ใช่ไหมไลน์นิวตันนะครับแต่ว่าผมจะใช้ไฟ DC เข้ามาทดสอบนะครับผมจะใช้250โวลต์เข้ามาที่ไลน์เลยส่วนขั้วลบเนี่ยนะครับที่เป็นนิวตรอนเนี่ยผมจะใช้ไฟลบเข้ามานะครับย้ำนะวิธีการทดสอบตัวนี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะวงจรที่มีบิตไดโอดนะวงจรอื่นจะต้องไล่ระบบก่อนนะครับก่อนที่เราจะป้อนไฟ DC เข้ามานะครับอย่างน้อยเราจะต้องวัดไลน์กับนิวตันเนี่ยเขาถึงกันไหมนะครับถ้าเขาไม่ถึงกันก็แสดงว่าเขาไม่ช็อตครับป้อนเข้ามาได้เดี๋ยวผมขอพลิกนะครับไลน์คือขา4นะขา4ผมก็เอาเป็นขา4ผมเอาเป็นไฟบวกนะครับส่วนตัวนี้เป็นไฟลบนะครับตัวนี้นะย้ำนะอันนี้ทำด้วยความเชี่ยวชาญนะครับก็เลยทำได้นะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมือใหม่นะครับอาจจะศึกษาดีๆให้ท่องแท้ก่อนนะครับก็อันตรายอยู่ปกติเนี่ยถ้าเราใช้ไฟบ้านเข้ามาทดสอบเนี่ยมันก็จะมีกระแสต้นทางที่ไม่จำกัดนะครับแล้วก็มาเต็มจัดเต็มนะครับพร้อมดูดนะแต่ว่าตัวนี้เราใช้ DC นะครับที่ผ่านชุดบูสต์เข้ามา250โวลต์เข้ามานะครับเปิดนะครับเปิด power supply นะครับเปิดชุดบูสต์นะครับวัดไฟก่อนนะครับไฟเข้ามาผมวัดเป็น DC นะครับเพราะว่าไฟที่ผมเข้ามาเป็น DC นะครับใช้ไฟ DC เข้ามาได้นะครับ240โวลต์นะครับตรงนี้เป็นกราวนะครับตรงนี้นะเป็นกราวนะครับน็อตเป็นกราวได้ไหมน็อตเป็นกราวไม่ได้นะตรงนี้ไม่ใช่กราวนะระวังด้วยตรงนี้นะครับเป็นกราวนะตรงนี้นะเป็นกราวนะครับมาที่บิดไดโอดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็เรียบร้อยนะคราวนี้ก็มาที่ตรงนี้นะครับผ่านฟิลมานะครับตรงนี้เป็นฟิลเดี๋ยวผมวัดที่หม้อแปลงทางขาออกเลยนะหรือที่หน้ามอสเฟตนี่แหละนะครับหน้ามอสเฟตตรงนี้นะครับเนี่ยหรือหม้อแปลงตรงนี้ก็ได้เพราะว่าไฟเวลาเข้ามานะครับเขาจะเข้ามาทางไลน์ก็เข้ามาผ่าน L นะครับ L มาก็บิดไดโอดมาตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาที่หม้อแปลงตรงนี้นะครับหม้อแปลงขาเข้าแล้วก็หม้อแปลงขาออกนะครับเราวัดที่หม้อแปลงขาออกมันเหมือนมีไฟใช่ไหมแต่จริงๆมันอาจจะเป็นโวลต์ลอยก็ได้นะครับโวลต์ลอยก็ได้นะครับอาจจะเป็นโวลต์ลอยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันแทบจะไม่เชื่อมกันเลยนะครับประมาณนี้โอเคนะผมปิดแป๊บหนึ่งนะครับ
ประจุกำลังลดนะครับประจุกำลังลดโอเคนะครับกำลังลดคราวนี้เดี๋ยวเราจะวัดไฟนะครับเขาได้ไฟไหมถ้าเกิดไฟมาเนี่ยมันจะต้องกระตุกได้นะครับถ้าเกิดไฟมาจริงเนี่ยนะครับจะต้องออกมาตรงเนี้ยนะครับ40โวลต์นะครับตรงนี้จะต้องทำ40โวลต์ออกมาให้เรานะครับเราก็จับตรงนี้ได้เลยนะครับเขาได้40โวลต์ไหมเปิดชุดบูทเข้ามาอีกทีนะจับครับได้40โวลต์ไหมได้40โวลต์นะครับแสดงว่าระบบเนี่ยทำงานได้แต่มีปัญหาที่การเชื่อมต่อในบางจังหวะเนี่ยมันจะเกิดการสปาร์กได้เพราะว่าลายเส้นวงจรเนี่ยมันแทบจะไม่ถึงกันเลยนะครับเมื่อตะเกียนะครับเดี๋ยวผมปิดนะเมื่อตะเกียนะครับเราวัดที่บิตไดโอดตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นขั้วบวกแล้วนะไฟบวกเข้ามาเข้าที่หม้อแปลงขาเข้าถึงขนาดว่าผมวัดที่หม้อแปลงขาออกเนี่ยมันก็ไม่ร้องปี๊บนะไม่ร้องปี๊บนะครับมันเกิดจากที่ผมไปกดตรงนี้พยายามกดลงนะครับพยายามกดลงมันก็เลยกลับมาทำงานได้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือเหมือนมานะครับแต่จริงๆก็คือลายเส้นวงจรเนี่ยมันขาดแล้วผมน่ะดันไปกดมันก็เลยอาจจะมีความแน่นขึ้นนะครับประมาณนั้นวิธีการแก้ไขเราจะทำยังไงเราก็ต่อวงจรตรงนี้นะครับมาตรงนี้เพราะว่ามันคืออันเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีตัวต้านทานอะไรเลยนะครับตรงนี้จะเป็น C เครื่องนี้จะไม่มี R fill จำกัดก่อนเข้าหม้อแปลงนะครับแต่จะใช้ MOSFET กระตุกผ่าน R fill นะครับอยู่ทางขาซอสเพราะฉะนั้นขาเดรนเนี่ยเขาจะรับภาระจากหม้อแปลงเนี่ยตรงๆเลยหม้อแปลงเนี่ยก็รับไฟ DC โดยตรงนะครับจากบิตไดโอดนะเป็น320โวลต์นะถ้าต่อไฟบ้านเข้ามารับโดยตรงเลยไม่มี R fill นะครับส่วนหม้อแปลงขาออกเนี่ยก็วิ่งไปที่ขาเดรนของ MOSFET แต่ว่า MOSFET เนี่ยนะครับจะสวิตช์สัญญาณผ่านตัวต้านทาน R fill ก่อนลงกราวนะครับตัวนี้เป็น IC กำเนิดพันธุ์นะครับก็ส่งพันธุ์มานะครับก็ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปต่อวงจรนะครับต่อลายวงจรตรงนี้นะครับเชื่อมมาตรงนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้ากับเครื่องสำรองไฟนะครับจากนั้นก็เปิดเทสดูนะครับเต็มระบบนะครับเครื่องนี้เกิดจากที่หม้อแปลงนะครับรูเชื่อมต่อนะครับมันร่อนนะครับมันแคกมันหายนะครับน่าจะเกิดจากการถอดหม้อแปลงนะครับเพราะว่าเห็นมีร่องรอยการถอดนะครับอาจจะทำการตรวจซ่อมนะครับก็คิดว่าหม้อแปลงเสียนะครับแต่จริงๆหม้อแปลงเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยเสียแต่เสียได้ไหมมีเสียได้แต่ว่าถ้าหม้อแปลงฟลายแบกเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยเสียบางทีเราวัดหม้อแปลงเนี่ยบางทีเราเห็นว่าแบบเนี้ยมันช็อตจริงๆไม่ใช่นะครับมันคือขดลวดนะครับหม้อแปลงก็คือขดลวดเส้นหนึ่งนั่นแหละแต่เขามาขดนะครับล้อมรอบแกนนะครับแกนเฟอร์ไรต์หรือแกนอะไรก็ได้ที่มันจะสร้างสนามพลังได้นะครับที่มันจะรวบรวมสนามพลังได้นะครับเพื่อให้สนามพลังมาเกาะอีกฝั่งหนึ่งทางนี้นะครับแล้วก็ออกมาเป็นไฟ40โวลต์นะครับตัวนี้เขาโปรแกรมแรงดันไว้ที่40โวลต์นะครับนี่เห็นไหมหม้อแปลงตัวนี้นะครับเห็นว่าลูกเล็กๆเองนะแต่สามารถทำกำลังได้ถึง40โวลต์เลยนะเห็นไหมแค่หม้อแปลงตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยนะครับก็ทำไฟ40โวลต์ได้แล้วนะครับเราสามารถนำไฟ40โวลต์ตรงนี้ไปเป็นชุด power supply อะไรก็ได้ชาร์จแบตก็ได้หรือ power supply ซ่อมงานอื่นก็ได้นะครับถ้าใครรู้จักเทคนิคการดึงฟีดแบ็กนะก็ไม่ยากนะครับดึงฟีดแบ็กการดึงฟีดแบ็กเนี่ยเราเรียกว่าการโปรแกรมแรงดันนะครับที่เราต้องการจะใช้งานสมมุติว่าเราต้องการจะใช้งานแรงดัน12โวลต์นะครับเราก็โปรแกรมแรงดันไว้ที่12โวลต์เพื่ออ้างอิงว่าถ้ามันมาถึง12โวลต์เนี่ยนะครับให้ IC PWM เนี่ยหยุดการทำงานนะครับก็จะมีการปรับหากันอยู่เสมอนะครับเราเรียกว่าเทคนิคการโปรแกรมแรงดันนะครับหรือการดึงฟีดแบ็กนั่นแหละนะครับดึงฟีดแบ็กนะครับเทคนิคพื้นฐานนะครับประมาณนั้นระบบ low consumption ตรงนี้เป็น DC กระแสตรงนะครับเข้าทางบิตไดโอดเลยนะครับจากนั้นมันก็จะวิ่งมานะครับที่ระบบ flyback จะให้ดูตัวเลขกระแสนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นตัวเลขกระแสนิดนึงนะครับเปิด power supply นะครับเปิดชุดบูทนะครับกินกระแสสแตนด์บายแค่นั้นแหละนะครับ200มิลลิแอมป์ที่12โวลต์นะไม่ใช่12มิลลิแอมป์ที่200โวลต์นะมันคนละเลเวลนะครับอ่านตัวเลขกระแสเนี่ยต้องอิงแรงดันด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไฟไม่ออกเห็นไหมครับเนี่ยไม่ออกเห็นไหมไฟไม่ออกแล้วนะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าเนี่ยไม่ออกจนได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะอย่างนี้นะครับไฟไม่ออกเพราะอะไรนะครับเพราะว่าหม้อแปลงไม่ได้ไฟไงครับผมเปิดชุดบูทนะเช็คไฟเข้ามาก่อนนะครับไฟเข้ามาเรียบร้อยนะ240นะครับไฟกระแสตรงนะครับก็สามารถสลับเลนไฟเข้าได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นวงจรที่คัดกรองสัญญาณด้วยบริดไดโอดอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นแต่ว่าเมื่อกี้ที่ power supply เขาไม่ทำงานเนี่ยนะครับเราวัดตรงนี้นะตรงนี้เขาไม่ทำเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าหม้อแปลงเขาไม่ได้ไฟนะครับเนี่ยไฟมาแล้วนะหม้อแปลงได้ไฟไหมเนี่ยหม้อแปลงไม่ได้ไฟเห็นไหมครับผมถึงบอกว่านี่แหละอาการหม้อแปลงไม่ได้ไฟเห็นไหมครับหม้อแปลงไม่ได้ไฟนะเห็นไหมตรงนี้มาเต็มเลยนะครับ3 จุดนี้คือหย่อมเดียวกันนะ3 จุดนี้จริงๆมันเป็นแผ่น PCB ที่อยู่อันเดียวกันเลยไอตัวต่อตรงเนี้ยนะต่อตรงเนี้ยกับต่อตรงนี้แล้วก็ต่อตรงเนี้ยคืออันเดียวกันแต่อันเนี้ยเห็นไหมครับโวลต์กระเพื่อมนั่นแสดงว่าไอคอนเนคเตอร์ตรงเนี้ยมันหลวมครับมันหลวมจึงทำให้อะไรครับจึงทำให้ไฟไม่ออกนะครับจบเลยนะครับจบเลยนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนนะครับเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันหลวมจริงๆนะครับเดี๋ยวเราทำการซ่อมแซมลายวงจรนะครับจากนั้นก็ประกอบกับนะครับแล้วก็ทดสอบระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเช็คระบบชาร์จทุกรูปแบบเลยนะครับจากนั้นก็บอกให้ลูกค้ามารับได้ครับผมแล้วก็มาต่อกันนะครับเมื่อสักพักนะครับเราได้ทำการถอดบอร์ดทั้งบอร์ดเลยนะครับไปย้ำนะครับเกี่ยวกับพวกมันจะมีจุดคอนเนคเตอร์นะครับเผื่อผ่านการซ่อมมาแล้วก็มันกระแทกกระทันมานะครับเกิดจากการใช้งานเกิดจากการขนส่งอะไรแบบนี้นะครับเกิดจากการตรวจซ่อมก่อนหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะมีจุดเชื่อมต่อนะครับมันแคร็กมันอะไรไปเราก็ไปย้ำเนาะผมก็ตรวจพบนะครับตรวจพบว่าแผงคอนเนคเตอร์เนี่ยของหม้อแปลงตัวนี้นะครับคือหม้อแปลงไฟแบ็กเนี่ยตัวนี้จะชุดชาร์จเลยนะครับสังเกตว่าชุดชาร์จเนี่ยเขาจะวางใกล้ๆขั้วแบตเตอรี่เลยตรงนี้คือขั้วแบตเตอรี่นะขั้วบวกอันนี้คือขั้วลบนะครับทำไฟ40โวลต์ก็ยัดเข้าตรงๆเลยแบบนี้เลยนะเขาจะชาร์จคงที่อยู่ที่40โวลต์นะครับคราวนี้จุดที่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งเครื่องนี้ไม่มีแบตจะเปิดได้ไหมผมสงสัยก่อนหน้านี้เมื่อเริ่มแรกที่เราลองเมื่อต้นคลิปนะครับที่เราลองกันเลยนะเราไม่มีแบตนะเรายังไม่ได้ต่อแบตเข้ามานะครับเราต่อไฟบ้านเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าเขาทำไฟให้ได้ที่10โวลต์นะครับ10โวลต์นะเขาทำให้ได้คราวนี้ผมสงสัยว่าตอนนี้คือระบบมันกลับมาทำงานได้แล้วอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะแต่ว่าผมหมายถึงว่าผมซ่อมชุดไฟแบ็กของตัวชุดชาร์จแล้วเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าตรงนี้จะออก40โวลต์ไหมถ้าออก40โวลต์น่ะนั่นก็หมายความว่า UPS เครื่องนี้สามารถที่จะเปิดตัวเองได้โดยไม่มีแบตก็ได้ก็ใช้เป็นระบบบายพาสได้เครื่องนี้นะครับจะไม่มีรีเลย์หลายตัวนะครับจะมีรีเลย์แค่2ตัวเครื่องนี้จะสร้างไฟเอาท์พุตเนี่ยทางไฟไลน์กับนิวตันให้เราไปใช้งานเนี่ยนะครับจะผ่านชุดอินเวอร์เตอร์อย่างเดียวนะครับต่อให้จะใช้ระบบบายพาสก็ช่างมันไม่ใช่บายพาสจากการไฟฟ้าไปนะหมายถึงว่าต่อให้เราจะแบบว่าจะใช้แบตเตอรี่หรือไม่ใช้หรือใช้จากไฟบ้านก็ช่างนะครับถ้าใช้จากไฟบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับมันอินเวอร์เตอร์ก็ยังทำงานอยู่งั้นเดี๋ยวเรามาลองก่อนนะครับว่าถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะอันนี้คือขั้วแบตนะถ้าไม่มีแบตเตอรี่ไฟจะออกไหม40โวลต์ถ้าออกนั่นหมายความว่า UPS เครื่องนี้เอาไปใช้งานได้โดยไม่มีแบตก็ได้ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเดี๋ยวผมวัดไฟให้ดูอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวเราลองสดๆไปด้วยกันเลยนะครับนี่นะครับไฟแบตเตอรี่มีไหมต่อไฟบ้านเข้ามาครับ3 2 1ชัดเลยชัดเลยชัดเลยแต่เขาจะร้องเตือนนะร้องเตือนเนี่ยเห็นไหม
ออก40โวลต์นะครับออก40โวลต์แล้วก็ดับไปเขาตรวจพบว่าไม่มีแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวค่อยดูว่าเขาจะยอมไหมไม่ตัดแล้วนะครับไม่ตัดแล้วโอเคโอ้ เนี่ยครับเนี่ยที่ผมสงสัยเห็นไหมเดี๋ยวผมปิดก่อนนะผมปิดแล้วนะครับได้แล้วนี่คือลักษณะเฉพาะของการทำงานของเครื่องนะที่เราจะต้องจดจำคาแรคเตอร์ของอุปกรณ์ที่เราซ่อมนะครับบางครั้งเนี่ยคาแรคเตอร์พวกนี้มันไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับผู้ใช้จะเป็นคนบอกได้ประมาณนึงแต่ว่าเหมือนกับว่าเราจะต้องเหมือนค่อยๆจดจำเทคนิควิธีการเขาเรียกว่าอะไรเราจะพูดว่า common sense มันก็จะดูไกลเกินไปนะเขาเรียกว่าอะไรครับก่อนที่เราจะซ่อมได้เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้เป็นหรือเราจะต้องจินตนาการทำงานออกก่อนนะถ้าเราจินตนาการทำงานออกเนี่ยนะผมว่าโอกาสที่จะซ่อมได้เนี่ยก็มีสูงอยู่นะยกตัวอย่างเมื่อต้นคลิปสังเกตว่าตอนที่เราต่อไฟบ้านเข้ามาเนี่ยไฟตรงนี้จะออกแค่10โวลต์นะ10โวลต์แล้วก็จะดับนะครับตัวเจ้าอินเวอร์เตอร์หรือเจ้า UPS ตัวเนี้ยเขาจะดับตัวเองลงครับเขาไม่ยอมให้เปิดแต่ว่าไฟตรงนี้จะค้างอยู่ที่10โวลต์พัดลมก็ไม่หมุนแต่ว่าพอเราซ่อมชุดไฟแบ็กชุดชาร์จขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าระบบมันทำงานได้เครื่องนี้จะมีการทำงานอยู่ด้วยกันประมาณ2หรือ3สเต็ปนะครับสเต็ปแรกเนี่ยทันทีที่เสียบไฟบ้านเข้ามานะชุดไฟแบ็กทำงานทันทีได้ไฟ40โวลต์แล้วก็ชุดบัคคอนเวอร์เตอร์นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะทำไฟ12โวลต์นะโดยประมาณผมไม่ได้วัดนะแต่ผมจินตนาการเอานะครับ12โวลต์5โวลต์อะไรประมาณนี้เพื่อมาเลี้ยงพวกแผงตั้งอะไรต่างๆนะครับจากนั้นคราวนี้40โวลต์เนี่ยมันก็จะสแตนบายรอไปชาร์จแบตนะครับสเต็ปนี้นะคือ40โวลต์เนี่ยไปชาร์จแบตด้วยแล้วก็ถูกเลี้ยงพวกแผงตั้งด้วยสเต็ปต่อไปนะครับไฟ220โวลต์เนี่ยจะผ่านบริดไดโอดเรคติฟายนะครับที่อยู่ตรงนี้นะมันจะอยู่แถวๆนี้ครับเนี่ยก็คือบริดไดโอดตัวนั้นนะครับไฟหลวงเนี่ยจะผ่านบริดไดโอดตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการสเต็ปอัพขึ้นเขาบูตไฟนะครับเอาไฟ220โวลต์ AC เนี่ยนะครับไปผ่านบริดไดโอดตรงนั้นนะครับก็จะได้320มาแน่ๆเมื่อผ่านบริดไดโอดถูกไหมจากนั้นมันก็จะมีการสเต็ปแรงดันขึ้นนิดหน่อยมาเก็บไว้ที่ขาปลาตัวนี้นะครับประมาณ420โวลต์นะครับ420โวลต์เนี่ยแล้วก็จะทำการอินเวอร์เตอร์นะครับผ่านคอยพวกนี้ผ่านคอยออกไปนะครับเป็นไฟ AC ให้เราไปใช้งานนะครับนี่คือสเต็ปการทำงานของเครื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราซ่อมมาเนี่ยก็ถูกทางนะครับหมายความว่าสิ่งที่ผมสงสัยก็ถูกทางนะครับที่ผมสงสัยคือไฟแบตเนี่ยมันมีทันทีเลยไหมต่อให้เราไม่ชาร์จแบตก็ช่างเครื่องนี้จะเปิดทำงานได้ไหมคำตอบก็คือได้สำหรับเครื่องนี้เครื่องเดียวนะคาแรคเตอร์ของอุปกรณ์ที่เราจะตรวจซ่อมเนี่ยนะครับจะต้องหาให้เจอจดจำให้ได้นะครับลูกค้าเป็นคนรู้ดีที่สุดหรือคนเอามาซ่อมรู้ดีที่สุดนะครับนี่คือก็สอบถามไปโอเคนะอีกรอบนะสรุปแล้วคำตอบของเรื่องทั้งหมดนะครับหรือฆาตกรเนี่ยก็คือชุดไฟแบ็กชุดชาร์จอย่างเดียวเป็นต้นตอของการทำให้เครื่องเนี่ยไม่ชาร์จแบตนะครับก็คือคอนเนคเตอร์ของหม้อแปลงมันไม่ต่อนะครับผมวัดนะเปิดไฟหลวงเข้ามาครับ40โวลต์สังเกตนะเขาจะดับลงดับลงแล้วมีร้องเตือนจากนั้นรีเลย์ก็ต่อก็ทำงานได้อันนี้คือทำงานได้ชาร์จอยู่ที่40โวลต์แบบเรียลไทม์อาจจะควบคุมกระแสชาร์จนะครับประมาณนั้นเพราะว่าแบต36โวลต์ไงนะครับแบต36โวลต์แรงดันชาร์จก็40โวลต์ถูกต้องนะครับเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็สามารถอินเวอร์เตอร์ได้เดี๋ยวผมวัดไฟตรงนี้บ้างนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่เอาไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมวัดไฟขาออกนะเป็น AC นะครับจับดูนะครับออกปกติเลยนะครับตัวนี้เป็นบายพาสนะผมปิดนะครับปิดแล้วนะครับปิดไฟบ้านปิดแล้วทำงานได้ถูกต้องนะครับคาแรคเตอร์ตัวนี้นะครับ
เพื่อนๆเข้ามาดูเนี่ยจะนำไปใช้ตรวจซ่อมตัวอื่นไม่ได้ยกเว้นแบบนี้นะแต่ให้จำเทคนิคอะไรนะครับให้จำเทคนิคก่อนหลังให้ดีนะครับเขาเรียกว่าสแต็กกรณีที่ไม่มีแบตมีไฟบ้านอย่างเดียวบอร์ดเขาทำอะไรนะครับกรณีมีแบตอย่างเดียวไม่มีไฟบ้านเขาทำอะไรกรณีที่เปิด UPS ขึ้นมามีไฟออกไหมกรณีที่ต่อไฟบ้านเข้ามามันเป็นยังไงพฤติกรรมมันมีเสียงรีเลย์ไหมดังแป๊กกี่ครั้งป๊อกแป๊กเนี่ยกี่ครั้งดูรีเลย์ให้ดีนะครับรีเลย์มีกี่ตัวเครื่องนี้จะมีรีเลย์แค่2ตัวนี่นะคือรีเลย์นะครับรีเลย์2ตัวเนี่ยมีแค่2ตัวเองปกติถ้าเป็น UPS จะเห็นตั้ง5ตัว6ตัว4ตัว4ถึง6ตัวแต่เครื่องนี้มีแค่2มีลูกเล่นเยอะมากเนี่ยจังหวะที่ input line เข้ามาเนี่ยเขาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาจะไปผ่านบิตไดโอดตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าไฟของบิตไดโอดเนี่ยไม่ได้เข้าคาปาโดยตรงนะบิตไดโอดออกมาเป็นขั้วบวกแล้วนะครับตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับบิตไดโอดเนี่ยไม่ได้เข้าคาปาโดยตรงตัวนี้ผมขีดค่าทิ้งแล้วนะครับไม่ได้เข้าเลยแต่ตัวเนี้ยมันเป็นมอสเฟตที่มีสัญญาณพันมาเตะอะไรขึ้นสักอย่างตรงเนี้ยนะครับแล้วมันมีส่วนทำให้ไฟตรงนี้เพิ่มขึ้นไหมนะครับซึ่งนะครับไลน์เข้ามาเนี่ยนะครับผ่านรีเลย์แล้วก็มีฟิลแล้วก็มี L จากนั้นก็จะมีไดโอดแค่ตัวเดียวคัดกรองไปตัวนี้ก็คัดกรองมาเป็นกราวไฟสูงส่วนกราวตัวนี้ไม่ได้เชื่อมกับกราวตัวนี้นะครับนี่แหละคือจุดที่ผมสงสัยมากเลยเครื่องนี้นี่คือจุดที่เขาเอาไฟบ้านเนี่ยไปเป็นไฟ DC High Volt เขาเรียกว่าการผสมไฟนะครับเอาผ่านบิตไดโอดเลยไปผสมไฟเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็บั๊กลงนะครับตรงนี้พอได้ไฟ400แล้วใช่ไหมนะครับตรงนี้ก็ทำการอินเวอร์เตอร์ลงเราเรียกว่า INV อินเวอร์เตอร์เป็น Pure Sine 220 โวลต์นะครับชุดอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็เหมือนกับอินเวอร์เตอร์ทั่วๆไปเห็นไหมก็จะมี L ตรงนี้ก็จะมี MOSFET มี IGBT ตรงนี้เราก็ใช้งานครับเท่ากับ work นะครับเท่ากับ work เนี่ยตรงนี้เราก็ใช้งานนี่คือใช้ลักษณะบายพาสนะไม่ได้ใช้แบบแบตเตอรี่แล้วถ้ามีแบตล่ะนะครับเครื่องนี้นะถ้ามีแบต36โวลต์นะครับเขาจะทำยังไงเขาก็จะมีชุดคอนเวอร์เตอร์ขึ้นคอนเวิร์ตหรือบูสต์แบตเนี่ยบูสต์ขึ้นไปนะครับเป็นไฟไฮโวลต์เลยเก็บอยู่ที่ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็ทำจากไฟตัวนี้ลงนะครับเห็นไหมนี่แหละก็คือหม้อแปลงบูสต์ก็คือตัวนี้นะหม้อแปลงบูสต์นะครับตัวนี้คือชุดคอนเวอร์เตอร์ก็คือตัวนี้ก็คล้ายๆกับพวก TBE ซูเออร์อะไรต่างๆแบต36โวลต์นะครับบูสต์ขึ้นไปนะครับเป็นไฟ420นะครับเก็บไว้จากนั้นก็จะมีชุดอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือพวกจะมี IC มาควบคุมเป็นเราเรียกว่าชุดอินเวอร์เตอร์ทำไฟ220 AC ให้เราใช้งานเนี่ยแหละคือเขาเรียกว่าการผสมไฟที่สมบูรณ์แบบเลยเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่น่าทึ่งนะครับคาปาก็ไฮเพอร์ฟอร์แมนซ์มากหม้อแปลงก็ใช้ย่อยซิงค์ถูกแบบมาให้มีการโฟลว์ลมนะครับลมตรงนี้นะลมเป่าออกนะครับเวลาลมมันเข้ามาก็จะเข้าผ่านมาทางนี้นะฟืดดูดออกไปนะครับแต่ว่าไม่ค่อยร้อนหรอกครับไม่ค่อยร้อนนะครับถ้าทำงานสมบูรณ์จะไม่ค่อยร้อนถ้าทำงานไม่สมบูรณ์จะร้อนนะครับประมาณนั้นจะแตกต่างจากเมื่อต้นคลิปอยู่นะเมื่อต้นคลิปเนี่ยมีใครสังเกตไหมว่าเวลาที่ไม่ได้ต่อแบตนะพอวัดไฟดูเนี่ยไฟมันออกแค่10โวลต์เองนะครับใช้มิเตอร์เข็มนะมิเตอร์เข็มหรือดิจิตอลเหมือนกันแล้วก็มันก็จะดับไปเลยแต่พอเราซ่อมชุดไฟแบกแล้วเนี่ยก็สรุปได้ว่ามันจะทำไฟ40โวลต์ออกมาตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อเลี้ยง MCU นั่นแหละนะครับ40โวลต์เนี่ยก็ไปบัคคอนเวอร์เตอร์ลงอีกนะครับเพื่อเลี้ยง MCU เครื่องสามารถเปิดใช้งานได้เครื่องนี้ไม่มีแบตก็เปิดได้นะครับเป็นเครื่องที่ดีมากนะครับถามว่าตัวเนี้ยนะครับนำไปใช้เป็นอินเวอร์เตอร์บ้านได้ไหมนะครับใช้ได้เลยนะครับดูจากขนาดคอยเนี่ยผมว่า 2,000 วัตต์เนี่ยอย่างน้อยต้องมีแล้วคลิปนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ